สวัสดีครับทุกคน วันหยุดนี้ถ้าใครยังไม่มีแพลนไปไหนตามพวกเรามาเลยครับ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนกลับมาเช็คอินที่ตลาดเก่าหัวตะเข้กันอีกครั้งมาหวนคิดถึงวันวานเดินลับลมชมบ้านไม้เก่าริมน้ำและหาของกินอร่อยกินกันจะบอกเลยว่าวันนี้พิเศษกว่าเดิมนะครับเพราะไฮไลท์สำคัญของเราคือการไปทำเวิร์กช็อปเพนแก้วแบบที่มีใบเดียวในโลกมาดูกันครับว่าบรรยากาศของที่นี่จะยังอบอุ่นเหมือนเดิมไหมและแก้วที่เพ้นออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามไปเที่ยวด้วยกันได้เลยตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลาดกระบังซอย 17 นะฮะวันนี้จะมาเดินเล่นกันที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ฮะไม่ได้มาตั้งนานเกือบ2 ปีแล้วมั้งไม่รู้เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเดี๋ยววันนี้จะพาน้องแทมมาทำกิจกรรมวาดรูประบายสีด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันครับจะเป็นยังไงไม่ได้มานานมีศิลปะติดเต็มเลยนะครับแทมแทมผักดอกเต็มเลยไปหาข้าวเช้ากินก่อนนะฮะยังไม่ได้กินข้าวเลยโอเคที่นี้มีร้านอาหารอะไรอร่อยมากก็ไม่รู้ก็ได้มาทั้ง2 ปีแล้วบรรยากาศเหมือนเดิมเงียบๆเป็นไงครับไปหาร้านข้าวอยู่ตรงโน้นเนี่ยไม่ว่าจะกลับมาที่นี่กี่ครั้งบรรยากาศบ้านไม้เก่าริมน้ำก็ยังคงมีเสน่ห์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนความเงียบสงบที่แสนจะเรียบง่ายแบบเดิมนี่แหละที่ทำให้ผมหวนคิดถึงจนต้องกลับมาอีกครั้งแต่ก่อนจะไปเริ่มกิจกรรมสนุกตอนนี้ขอแวะไปหาข้าวเช้ากินเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับคือแทนมีข้าวมันไก่ด้วยกินมากร้านที่เราเลือกมาฝากท้องในเช้านี้คือร้านแป๊ะเซ็งแค่เดินลงจากสะพานมาไม่ไกลก็ถึงแล้วร้านนี้มีเมนูให้เลือกครบทั้งของโปรดอย่างข้าวมันไก่ของน้องแทมและเมนูก๋วยเตี๋ยวที่ให้มาซะชามใหญ่อย่างก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่มีสีสันจัดจ้านน่าลิ้มลองมากหรือจะเป็นเย็นตาโฟที่ทางร้านใส่เครื่องมาให้แบบเน้นๆไม่มีกั๊กกินข้าวอย่างเดียวกลัวจะติดคอเลยสั่งเครื่องดื่มเย็นๆมาจิบสักหน่อยแต่พอมาเสิร์ฟก็ถึงกับต้องร้องว้าวร้านเขาช่างครีเอทสุดๆมาในถุงซิปล็อกแบบถือเดินไปไหนมาไหนสะดวกมากตอนนี้ของกินก็มาพร้อมแล้วงั้นขอตัวเติมพลังให้เต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินลุยตลาดกันต่อนะครับมีขนมโบราณเยอะเลยใครมาบ้าขนมโบราณนี่ไงมีของเล่นตะไคร้ด้วยมีร้านนี้เพียบเลยของเล่น นี่ไงแมวน่าจะเล่นได้
นี่ขนมไทยเนี่ยงานนี้ยังหลงเลยพอปะ เอาไส้หวานค่ะ ใช่ไหมร้านนี้ได้มานั่งปะอ๋อใช่ เขามีดาบเนี่ยคือมีดาบไปตะไคร่นี่ไงใช้มีดดาบถวายตะไคร่สีแดงนี่มีปืนก็มีเดี๋ยวจะเอาปืนชอบนี่มีปลาหมึกกรุบเกือบนี่ติมด้วยแทมเนี่ยนี่ติมแล้วกินด้วยแทมเดี๋ยวติมโค้กติมโค้กด้วยเหมือนโชว์เลยแผนที่ตลาดแถวนี้เย็นดีเหมือนกันในตลาดเก่าของตะเคนี่เหมือนจะเป็นเน้นศิลปะทั้งอะไรเดินไปตรงไหนก็มีรูปภาพวาดศิลปะเต็มไปหมดเลยเหมือนเป็นซอยศิลปะมาร้านนี้เขาจะเปิดวันนี้เรามาปิดอะเสียดายตรงนี้เขาจะเป็นโรงเรียนสอนศิลปะมีให้เราทำกิจกรรมเนี่ยเขาปิดอะนี่แมวไทยใช่ไหมเป็นแมวฝรั่งทำยังไงมีให้ระบายสีเลยมีให้เราวาดรูปอ่ะนี่ไงเขามีรูปให้เราก็ระบายสีนี่แทมอันนี้มีเวิร์กช็อปด้วยเพลงกระจกเพลงกุญแจ99 บาทเนี่ยแทมไปนี่แทมเพนเซรามิกไงสวยดีเอาปะเอาปะเพนเซรามิก200 ถึง 450 หลังจากอิ่มท้องแล้ว พวกเราก็มาเดินย่อยกันต่อ เดินไปเดินมาก็สะดุดตากับหน้าร้าน My Dreamy and Happy Potter ร้านนี้เป็นเวิร์กช็อปงานคราฟต์ที่ให้เราได้ลองมาเพ้นถ้วยเพ้นชามกัน
ภายในร้านเขาก็ตกแต่งได้สวยมาก มาในสไตล์วินเทจที่เป็นบ้านไม้เข้ากับบรรยากาศของตลาดหัวตะเข้แบบสุดๆ ไปแล้วแก้วเกก็เต็มบ้านเลย ตรงนี้ทำอะไรตรงนี้ไปทำอะไรได้ใส่น้ำพริก ชงชาไปชงชาได้ เราจะระบายได้อย่างไร ที่สำคัญคือเขามีถ้วยชามให้เลือกหลายทรงหลายแบบเลยนะ พอเลือกแบบที่ถูกใจได้แล้ว เราก็ไปเริ่มเรียนรู้วิธีการทำจากเจ้าหน้าที่กันเลยครับ เกิดจากในพิมพ์ทะเลก็ได้ใน Google อะไรก็ได้ที่เราชอบชอบการ์ตูนชอบแบบวิวคาแรคเตอร์ศิลปินอะไรได้หมดเลย เราก็ล่างด้วยดินสอลงไปบนชิ้นงานได้เลยนะคะ ตัวชิ้นงานตัวนี้นะคะ เวลาเราล่างไปมันอาจจะมีแบบสมมติสเก็ตมันอาจจะมีหลายๆเส้นใช่ไหมคะเราอาจจะแบบลบหรือไม่ลบก็ได้เส้นที่เราไม่เอาสมมติเราไม่เอาเส้นนี้เราก็ลบออก แต่ว่าถ้าเราแบบว่ามันเยอะแล้วหรือลบแล้วเป็นขมาแบบนี้ค่ะจะลบหรือไม่ลบก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเคลือบแบบรอยดินสอมันจะหายไปหมดเลยนะคะอาจจะลบแค่บางเส้นที่เรางงก็นะคะแล้วเดี๋ยวสีเราเตรียมให้มีคนมีศิลปะนิดนึงแล้วก็กดให้เนื้อเขาเป็นครีมแบบนี้นะคะให้เข้ากันกับน้ำก่อนแล้วเราก็ปาดเทียนซึ่งไม่เหนือเราก็ให้ใช้นะคะก็ถ้าเปลี่ยนสีก็เหมือนระบายสีทั่วไปเลยค่ะถ้าเปลี่ยนสีเราก็ต้องล้างทุกการให้สะอาดก่อนนะคะตรงจุดไหนที่เราไม่ได้ลงสีนะคะเขาจะปัดเป็นสีนี้อัตโนมัติจากเนื้อดินสีแบบนี้นะคะจะเป็นสีนี้เลยมากับเนื้อดินเป็นสีที่อัสสันแล้วก็มีข้อแม้ที่สีขาวสีแดงนะคะสีขาวนะคะถ้าจะใช้ตรงไหนของเนื้อนะคะสีขาวให้ลงบางๆก็พอ 1-2 รอบพอสีขาวห้ามลงเลยแต่ถ้าสีขาวลงหนามากเกินไปเวลาโดนความร้อนเดี๋ยวมันจะจุดนั้นมันจะแตกออกมันจะสวยแต่ถ้าสีอื่นไม่มีปัญหาสีอื่นก็คือเราถ้าเราแบบว่าเราอยากจะเน้นตรงไหนเราเน้นมันก็จะนแบบเนี้ย นี่ได้ร้านนั่งทำเวิร์กช็อประบายสีครับมาดูกันนะผมกับน้องแคมใครจะระบายสวยกว่ากันนี่ของผมเป็นโรคป่วยหัวใจอะของแคมเป็นไรเนี่ยจานรองแก้วเหรอดูดิจะออกมาสวยขนาดไหนเนี่ย
กี้ก็ไปเพ้นสีมาแล้วครับสนุกมากเลยสนุกไหมแทบไม่รู้จะออกกับเป็นยังไงครับเขาบอกรอเท่าไหร่นะ20 ชั่วโมงเอาไปเคลือบระบายเสร็จแล้วเขาเอาไปเคลือบให้รอ20 วันเหรอไม่ถึงมั้ง20 ชั่วโมงแล้วเขาจะส่งพัสดุไปให้เดี๋ยวรอดูครับว่าระบายเสร็จกันมาแล้วจะเป็นยังไงออกจากวัดเลยนะครับน้องแทนก็มานั่งกินปังเย็นต่ออร่อยอะไรปังเย็นหน้าตาน่ากินมากเลยอะไรเด็ด หลังจากเพ้นสีกันจนเสร็จพอเดินออกมาจากเวิร์กช็อปฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นร้านบ้านจิมะพอดีสงสัยน้องแทมจะใช้พลังงานกับการวาดรูปจนหมดแรงเพราะพอเห็นป้ายเมนูหน้าร้านปุ๊บก็รีบพุ่งตัวเข้ามานั่งสั่งของอร่อยทันทีร้านนี้เขาก็ยังคงตกแต่งแบบบ้านไม้วินเทจที่ดูสวยคลาสสิกแถมตัวร้านยังอยู่ติดริมคลองบรรยากาศดีสุดๆเลยล่ะครับบอกเลยว่าเหมาะจะมานั่งพักรับลมเย็นๆหลังจากใช้สมาธิเพ้นงานศิลปะเสร็จจริงชาเขียวหรือน้ำตะไคร้เข้มข้นมากเลยเขียวปัดเลยได้มาแล้วนะครับถ้วยที่ไประบายที่หัวตะเข้ครับเขาส่งมาให้แล้วโอ้ก็ออกมาสวยเลยนี่ครับถ้วยอันนี้ของผมระบายอะรับบิดเลตโกสวยเลยเอาไปใส่ข้าวกินมันจะไม่ละลายออกมาใช่ไหมส่วนอันนี้ของน้องแฮมโอ้ยตอนแรกดูไม่สวยฮะออกมาสวยกว่าที่คิดเนี่ยรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฝีมือน้องแฮมระบายนะครับว้าวเลยต้องกลับไประบายอีกนะเนี่ยโอเคหลายคนอาจจะคิดว่าการออกไปเที่ยวคือการต้องเดินทางไปให้ไกลที่สุดแต่จริงๆแล้วแค่เราลองหาเวลาว่างมานั่งทำในสิ่งที่รักนั่นก็คือการพักผ่อนที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับเหมือนกับวันนี้การได้ลองนั่งลงปล่อยใจไปกับผู้กันและสีสันตรงหน้าท่ามกลางบรรยากาศบ้านไม้เก่าๆแบบนี้มันก็ช่วยให้เราลืมความเหนื่อยล้าและมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันได้ดีจริงๆลองหาเวลาว่างให้ตัวเองสักนิดแล้วคุณก็จะพบว่าการหยุดพักเพื่อทำสิ่งที่ชอบบ้างชีวิตแบบนี้มันก็มีความสุขและมีความหมายดีเหมือนกันครับที่เที่ยวในเมืองไทยยังมีมุมใหม่ๆให้เราออกไปค้นพบได้ไม่รู้จบทริปหน้าพวกเราจะพาไปตะลุยที่ไหนกันต่อจะแปลกตาหรือจะตื่นเต้นขนาดไหนฝากทุกคนกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ออกเดินทางไปสนุกด้วยกันสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ